ครั้งที่เสียงดนตรีดังขึ้นเราอาจไม่ทันรู้ตัวว่ากำลังเคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงเพลงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอย่างแนบแน่นหลายคนไม่เพียงแค่ชอบฟังแต่กลับอยากเป็นคนสร้างดนตรีขึ้นมาด้วยตัวเองความฝันที่จะเป็นนักดนตรีหรือนักร้องไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเพราะในยุคที่โลกออนไลน์เปิดกว้างการแสดงออกทางเสียงเพลงสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นศิลปินได้ในพริบตาและคุณล่ะเคยคิดจะลองแล้วหรือยังข้อดีของการเป็นนักดนตรีนักร้องได้ทำในสิ่งที่รักถ้าดนตรีคือสิ่งที่คุณหลงไหลนี่คืออาชีพที่จะทำให้ทุกวันมีความหมายสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเพลงที่คุณร้องหรือเล่นอาจช่วยเยียวยาหัวใจใครบางคนโอกาสในการสร้างรายได้จากหลายช่องทางเช่นคอนเสิร์ตไลฟ์สดขายเพลงลงแพลตฟอร์มดิจิทัลมีอิสระในการแสดงออกไม่ต้องอยู่ในกรอบของงานออฟฟิศหรือเวลางานตายตัวความเสี่ยงและความท้าทายการแข่งขันสูงมีผู้คนมากมายที่มีความสามารถแต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้โอกาสรายได้ไม่แน่นอนโดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นอาจต้องใช้เวลาในการสร้างฐานแฟนคลับแรงกดดันทางอารมณ์ต้องรับมือกับคำวิจารณ์ความคาดหวังและความไม่แน่นอนต้องมีวินัยและความมุ่งมั่นสูงไม่ใช่แค่ความสามารถแต่ต้องสม่ำเสมอและกล้าสู้ไอเดียในการเริ่มต้นเส้นทางศิลปินฝึกฝนอย่างจริงจังเรียนร้องเพลงเล่นเครื่องดนตรีหรือแต่งเพลงให้เก่งขึ้นสร้างตัวตนผ่านโซเชียลมีเดียเช่นทำ cover ลง YouTube TikTok หรือ Facebook เข้าร่วมเวทีประกวดหรือออดิชั่นเพื่อสร้างประสบการณ์และเปิดโอกาสให้ตัวเองเชื่อมโยงกับคนในวงการหาวงดนตรีร่วมงานกับโปรดิวเซอร์หรือทำเพลงร่วมกับเพื่อนตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วค่อยๆขยับเช่นมีเพลงของตัวเองสัก1เพลงแชร์ให้คนฟังแล้วดูผลตอบรับอาชีพนักดนตรีนักร้องไม่ได้สวยหรูเสมอไปแต่มันสวยงามในแบบที่เราได้เป็นตัวเองมากที่สุดถ้าคุณมีความฝันอย่ารอให้โอกาสเดินมาหาเริ่มจากสิ่งที่คุณมีฝึกจากสิ่งที่คุณรักและให้เสียงของคุณเป็นเครื่องมือผลักดันชีวิตเพราะสุดท้ายแล้วเสียงของคุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้โลกใบนี้ได้ยินในแบบที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน